นะครับตัวเลขต่างๆไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับต่างประเทศที่ปีที่แล้วเข้ามาประมาณ 50,000 กว่าคนปีนี้เราก็คาดการณ์นะครับว่าจะไม่น้อยกว่าเดิมนะครับรวมถึงนะครับซึ่งทางจังหวัดบุรีรัมย์เราก็ได้เตรียมความพร้อมอย่างดีท่านผู้ว่าก็ได้ยืนยันนะครับในการแถลงข่าวนะครับว่าเป็นครั้งแรกที่ทางบริษัท PEG นะครับได้เข้ามาร่วมกันด้านกีฬานะครับท่านที่ซื้อ25 แสนนะครับเราก็มีบัตรชิงโชคนะครับสำหรับรับ R15N นะครับมูลค่า1 ตั้งแต่วันที่ 25 26 27เลยนะครับไปตั้งแต่วันศุกร์เลยนะครับวันเสาร์ถึงวันบ่ายวันที่ทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษเลยนักแข่งไทยที่มีไรเดอร์สแตนเป็นของตัวเองครับเสียงมาต้อนรับก้องสมเกียรติจันทราโอ้โหและตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องก้องตัวเป็นครับพร้อมด้วยเรสแมชชีนไบนี่คือรถที่ใช้ในการแข่งขันครับนะครับแล้วก็พร้อมด้วยนี่คือถ้วยในโฮมกลางปีของเราขึ้นจบโพเดียมมาจากปี 3เลยนะครับผมก้องทักทายกับทุกคนที่สื่อมวลชนแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในที่นี้หน่อยครับผมสวัสดีพี่สื่อมวลชนทุกท่านครับแล้วก็สวัสดีทางสปอนเซอร์ทุกคนครับ